Hello everyone, my name is Sopiriya Thongma. My name is กัญญารัตน์ โกนหอม We are currently studying School of Agricultural Engineering, Institute of Engineering, Suranari University of Technology. We would like to take this opportunity to talk to you about development of buttermilk cultivation system with artificial light. This video has Thai language content. Please press CC for English captions. ไข่น้ำพืชน้ำสีเขียวชนิดหนึ่งมีลักษณะกลมเป็นเม็ดเล็กๆมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลลิเมตรจัดเป็นพืชดอกไม่มีรากและใบพบสารพฤกษศาสตร์เคมีที่มีประโยชน์เช่นเบต้าแคโรทีนคลอโรฟิลล์และสารประกอบฟีนอลิกมีปริมาณโปรตีนสูงถึง 22.41% จึงมีการนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีโปรตีนสูงในรูปแบบเม็ดเคี้ยวซึ่งเป็นการเพิ่มทางเลือกในการดูแลสุขภาพการศึกษาครั้งนี้จึงเป็นการประยุกต์แนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมชุดเพาะเลี้ยงไข่น้ำในระบบปิดโดยทำการประยุกต์อุปกรณ์ชุดเพาะเลี้ยงไข่น้ำแนวตั้งแบบรางปลูกเพื่อศึกษาวิธีการเก็บเกี่ยวไข่น้ำแบบไม่สัมผัสความสามารถและระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวร่วมกับการศึกษาชุดเพาะเลี้ยงไข่น้ำแนวตั้งแบบถาดพลาสติกเพื่อศึกษาผลของแสงสังเคราะห์ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไข่น้ำใช้รางพลาสติกสีขาวกว้าง12เซนติเมตรยาว125เซนติเมตรสูง10เซนติเมตรจำนวนทั้งหมด4รางแต่ละรางสามารถบรรจุน้ำได้15ลิตรใช้ท่อ PVC ขนาด 1.5 นิ้วเป็นรูน้ำล้นและเป็นท่อลำเลียงไข่น้ำโดยใช้ปั๊มขนาด150วัตต์เริ่มเลี้ยงไข่น้ำรางละ17กรัมอาศัยแสงธรรมชาติเป็นเวลา16วันลักษณะการทำงานปั๊มดูดน้ำจากถาดใส่น้ำด้านล่างเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในรางส่งผลให้น้ำที่มีไข่น้ำล้นและไหลลงสู่ท่อ PVC ออกทางด้านปลายท่อด้านล่างที่มีกระชอนวางรองรับไข่น้ำอยู่น้ำจะไหลลงสู่ถาดใส่น้ำด้านล่างและหมุนเวียนกลับไปในระบบเก็บเกี่ยวใหม่อีกครั้งเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตในรางให้หมดชุดเพาะเลี้ยงไข่น้ำแนวตั้งแบบถาดพลาสติกจำนวนถาดตัวอย่างทั้งหมด12ถาดขนาดความกว้าง34เซนติเมตรความยาว46เซนติเมตรความสูง10เซนติเมตรใส่น้ำปุ๋ย5เซนติเมตรโดยแบ่งเป็น6ทรีทเมนต์ละ2ถาดตั้งค่าควบคุมหลอด LED ที่มีความเข้มแสงในช่วง200 ถึง 250 ไมโครโมลให้แสงไข่น้ำวันละ12ชั่วโมงเริ่มเลี้ยงไข่น้ำถาดละ17กรัมผสมปุ๋ยไฮโดรโปรนิกเพื่อใช้ในการเลี้ยงไข่น้ำเก็บผลไข่น้ำทุกๆ4วันชั่งน้ำหนักสดไข่น้ำเพื่อดูการเจริญเติบโตเพาะเลี้ยงไข่น้ำเป็นเวลา16วันจึงเก็บผลเพื่อมาหาอัตราการเก็บเกี่ยวไข่น้ำหาปริมาณน้ำหนักสดและน้ำหนักแห้งวัดค่าสีหาปริมาณคลอโรฟิลล์ A คลอโรฟิลล์ B และแคโรทีนอยด์หาค่าไนเตรตฟอสฟอรัสและแคลเซียมจากกราฟที่ 1 พบว่าแสงสังเคราะห์สีแดงผสมน้ำเงินมีค่าน้ำหนักสดและน้ำหนักแห้งเฉลี่ยหลังการเก็บเกี่ยวมากที่สุดเพราะเกิดความผิดพลาดจากการเพาะเลี้ยงไข่น้ำเมื่อแสงสังเคราะห์สีอื่นมีการให้แสงไข่น้ำเพียง12ชั่วโมงแต่แสงสีแดงผสมน้ำเงินให้แสงสังเคราะห์ไว้ตลอด24ชั่วโมงและแสงสังเคราะห์สีน้ำเงินมีค่าน้ำหนักสดและ
น้ำหนักแห้งเฉลี่ยหลังการเก็บเกี่ยวน้อยที่สุดเพราะความเข้มแสงที่น้อยที่สุดเมื่อปรับความเข้มแสงสูงสุดที่ 100% จากกราฟที่ 2 พบว่าแสงสังเคราะห์แสงสีน้ำเงินมีค่าของสารคลอโรฟิลล์และสารแคโรทีนอยด์ในไข่น้ำมากที่สุดและแสงสังเคราะห์แสงสีขาวมีค่าสารคลอโรฟิลล์และสารแคโรทีนอยด์ในไข่น้ำน้อยที่สุดเนื่องจากว่านอกจากแสงมีผลต่อการสร้างสารคลอโรฟิลล์และสารแคโรทีนอยด์แล้วสีของแสงก็มีผลกับการสร้างสารคลอโรฟิลล์และสารแคโรทีนอยด์ได้เช่นกันจากกราฟที่ 3 พบว่าการตรวจสอบค่าสีของไข่น้ำได้ผลการทดสอบคือแสงสีแดงผสมน้ำเงินมีค่ามากที่สุดและแสงจากธรรมชาติมีค่าน้อยที่สุดเนื่องจากสีมีผลต่อการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคจากกราฟที่ 4 พบว่าแสงสีแดงผสมน้ำเงินมีค่าแคลเซียมมากที่สุดแสงจากธรรมชาติมีค่าแคลเซียมน้อยที่สุดแสงสีแดงไกลผสมขาวมีค่าโพแทสเซียมมากที่สุดแสงสีแดงมีค่าโพแทสเซียมน้อยที่สุดแสงสีขาวมีค่าไนเตรตมากที่สุดแสงสีแดงไกลผสมขาวมีค่าไนเตรตน้อยที่สุดซึ่งเป็นการบอกค่าความต้องการทางโภชนาการของไข่น้ำซึ่งสีของแสงสังเคราะห์แต่ละสีมีผลกับความมากน้อยของปริมาณสารต่างๆในไข่น้ำไม่เท่ากันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงร่วมด้วยจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตไข่น้ำจากชุดเพาะเลี้ยงไข่น้ำแนวตั้งแบบรางปลูกผลการทดสอบพบว่าใช้เวลาในการเก็บไข่น้ำ 2.19 นาทีต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิต1ครั้งสรุปผลการทดลองจากข้อผิดพลาดในการเพาะเลี้ยงไข่น้ำของแสงสีแดงผสมน้ำเงินทำให้ทราบว่าเวลาการให้แสงที่ไข่น้ำควรได้รับมีผลต่อการเจริญเติบโตของไข่น้ำและมีผลต่อสารที่สำคัญทางโภชนาการในไข่น้ำบางชนิดเมื่อให้แสงตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ไข่น้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากที่ควรจะเป็นแต่ต้องให้แสงร่วมกับความเข้มแสงที่เพียงพอและสีของแสงควรจะเป็นสีแดงผสมน้ำเงินด้วยเพราะมีผลต่อการเจริญเติบโตที่ดีและมีค่าสารที่สำคัญทางโภชนาการในไข่น้ำสูงขึ้นด้วยซึ่งสารสำคัญทางโภชนาการมีความสำคัญต่อการบริโภคของมนุษย์และทำอาหารสัตว์รวมไปถึงการนำไปสกัดสารสำคัญที่จำเป็นกับร่างกายเพื่อการนำไปทำอาหารเสริมบำรุงร่างกายและชุดพ่อเลี้ยงไข่น้ำแนวตั้งแบบรางปลูกถูกออกแบบให้มีความมั่นคงแข็งแรงทำให้ไม่ต้องสัมผัสผลผลิตในการเก็บเกี่ยวไข่น้ำมีความสะดวกรวดเร็วและใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวน้อยลง